3 คำให้เรื่องนี้ ไม่ผิดหวัง แบบตะโกน เฮ้ยทำไมเปิดไม่ออกวะเล่นพี่จะเตือนในฐานะสาหัสเดียวกันนะอย่างโง่เก่งนักสิเอ้ายังไม่ไปอีก หรือว่าอยากต่อจำไว้เลยนะ กูจะบอกคนที่มหาลัยว่ามึง